คลิปนี้ค่ะพี่จุ๋มจะมาแชร์ Wings Formula เป็นสูตรการติดปีกที่พี่จุ๋มใช้สอนลูกศิษย์ตัวเองค่ะที่ติดปีกไปแล้วตรงนี้เนี่ยคนมักจะลืมนะอันนี้เท่าที่พี่จุ๋มสังเกตนะคะเรามักจะมันต้อง work on ในส่วนไหนบ้างนะคะสิ่งแรกเลยเนี่ยที่พี่จุ๋มคิดว่าเราจะต้องเข้าใจก่อนเลยนะคะก็คือ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight QR966. น้องเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ตอนนี้กำลังพยายามนะหาข้อมูลเพื่อที่จะไปสมัครงานกับสายการบินเป็นคนหนึ่งไหมที่ไปดูรีวิวจากหลายๆที่นะจากโค้ชสอนแอร์จากรุ่นพี่ที่ติดปีกไปแล้วนะคะว่าระบบสัมภาษณ์จากสายการบินมันมีอะไรบ้างแต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าพอเราจะเริ่มมาลงมือทำจริงๆเนี่ยเรายังไม่รู้เลยค่ะว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนนะคะมันสเปะสปะไปหมดเลยข้อมูลมันเยอะมากๆถ้าน้องกำลังเจอกับสถานการณ์แบบนี้อยู่เนี่ยคลิปนี้ค่ะจะเป็นจุดที่ทำให้น้องเห็นภาพในการที่จะเริ่มต้นลงสนามสมัครแอร์โฮสเตสได้อย่างมั่นใจค่ะหลังจากที่น้องดูคลิปนี้จบค่ะน้องจะเห็นภาพได้แบบชัดเจนเลยว่าจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสุดท้ายที่น้องจะต้องเจอในขั้นตอนของการสมัครงานเราจะเจออะไรบ้างนะคะสำหรับน้องที่เข้ามาดูพี่จุ๋มคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะพี่จุ๋มเป็นอดีตหัวหน้าแอร์โฮสเตสของ Qatar Airways นะคะมีประสบการณ์ทำงานกว่า9 ปีด้วยกันเนาะพี่จุ๋มนะคะก็ได้สร้างช่องนี้มาเพื่อที่จะแชร์เทคนิคความรู้นะคะเกี่ยวกับอาชีพแอร์โฮสเตสทั้งหมดและในบางช่วงบางตอนค่ะก็จะมีการแชร์ประโยคนะคะภาษาอังกฤษสำหรับลูกเรือด้วยถ้าน้องคิดว่าคอนเทนต์แบบนี้จะเป็นประโยชน์กับตัวเองเนาะก็ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะเวลาพี่จุ๋มมีคลิปใหม่น้องก็จะได้รับการแจ้งเตือนไปด้วยเนาะถ้าน้องพร้อมเข้าเนื้อหาของวันนี้แล้วนะคะกดไลค์เพื่อเป็นสัญญาณบอกตัวเองว่าฉันพร้อมแล้วไปเริ่มเนื้อหากันเลยค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยเราไปที่ตัว W ก่อนเลยค่ะ work on your foundation work on your foundation ก็คือการที่เราเริ่มจากการปรับพื้นฐานของตัวเราเองค่ะหรือว่าปูพื้นฐานให้ทำความเข้าใจกับอาชีพลูกเรืออย่างถูกต้องนะคะและไอตัว work on your foundation เนี่ยมันต้อง work on ในส่วนไหนบ้างนะคะสิ่งแรกเลยเนี่ยเราจะต้องเข้าใจก่อนเลยนะคะก็คือเรื่องของสายการบินค่ะสายการบินเนี่ยก็อย่างเช่นการที่เราไปหาข้อมูลสายการบินเบื้องต้นค่ะการที่เราไปรู้ว่ากระบวนการสัมภาษณ์เขามีอะไรบ้างนะคะการที่เราไปดูว่ารูทบินเขาไปที่ไหนเบสอยู่ที่ไหนนะคะมีสวัสดิการอะไรยังไงตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตัวช่วยนะคะที่จะทำให้เรามีพื้นฐานที่แข็งแรงในการสมัครงานกับสายการบินนั้นๆนะคะในส่วนต่อมานะคะก็คือส่วนของบทบาทอาชีพลูกเรือนะคะตรงนี้เนี่ยคนมักจะลืมนะอันนี้เท่าที่พี่จุ๋มสังเกตนะคะเรามักจะไปดูข้อมูลสายการบินเยอะมากค่ะเรารู้กระบวนการอะไรเยอะมากเลยแต่น้อยคนมากๆค่ะที่จะเข้าใจบทบาทของการเป็นลูกเรืออย่างจริงจังค่ะเพราะว่าการเป็นลูกเรือเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราดูหน้าตาสวยแล้วยูก็จะเป็นลูกเรือได้นะหรือยูแค่พูดภาษาอังกฤษเก่งคล่องปลอเลยยูก็เป็นลูกเรือได้นะยูอาจจะมีใจรักงานบริการอย่างเงี้ยมันก็ยังบอกไม่ได้นะคะว่าเราจะเป็นลูกเรือที่ดีได้หรือเปล่าแค่ความรักในงานบริการเท่านั้นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าใจบทบาทของลูกเรืออย่างลึกซึ้งจริงๆอะค่ะมันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วน้องๆอาจจะต้องเริ่มนะคะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากขึ้นโอเคไหมอย่างถัดมานะคะเราจะต้อง work on ในเรื่องอะไรอีกบ้างเรื่องของตัวเองค่ะพวกจุดแข็งจุดอ่อนของเรานะว่ามันเป็นยังไงนะคะเรามีสกิลหรือเรามีความสามารถอะไรที่จะไปตอบโจทย์ให้กับงานลูกเรือและสายการบินที่เรากำลังจะเข้าทำงานด้วยเพราะฉะนั้นค่ะจุดนี้มันเลยเป็นจุด3องค์ประกอบที่พี่จุ๋มอยากจะให้น้องๆนะคะลองเข้าไป work on ตรงนี้ดูนะให้สร้างพื้นฐานเหล่านี้นะคะให้แข็งแรงก่อนที่จะไปสเต็ปถัดไป
และถ้าใครนะคะที่ยังไม่รู้เลยว่าแล้วจุดอ่อนจุดแข็งของหนูมีอะไรบ้างพี่จุ๋มมี100สกิลเช็คลิสต์นะคะที่พี่จุ๋มทำแจกให้น้องฟรีเนาะน้องจะได้รับไฟล์100สกิลค่ะเอาไปเช็คว่าตัวเองมีอะไรบ้างแล้วก็ยังขาดอะไรบ้างนะคะและน้องก็จะได้โบนัสไฟล์นะคะเป็น PA script ที่พี่จุ๋มปรับนะคะให้พวกเราเอาไปฝึกเป็นอ่านภาษา PA บนเครื่องบินเนาะหลังจากนั้นก็ยังจะได้รับอีเมลไปแบบทุกวันเลยเนาะพี่จุ๋มก็จะส่งแบบทริคส่งเทคนิคอะไรไปให้น้องๆด้วยถ้าอยากได้นะคะสแกน QR code ตรงนี้ค่ะหรือว่าจะไปคลิกที่ลิงก์ใน description box ก็ได้นะคะมาถึงตัว I ค่ะตัว I นะคะย่อมาจาก identity shift ค่ะอันนี้เนี่ยถ้าใครติดตามพี่จุ๋มมาสักพักนะคะจะรู้เลยว่าพี่จุ๋มเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญต่อการปรับตัวเองจากข้างในนะคะการที่เราจะไปทำงานลูกเรือค่ะมันไม่ใช่แค่ไปยืนต้อนรับผู้โดยสารแล้วมันก็จบไปการทำงานลูกเรือและลูกเรือที่ดีที่สายการบินมองหาเนี่ยเขาจะมองหา quality จากภายในค่ะจากตัวตนข้างในของเราจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีความเชื่อเรายังไม่มีภาพของตัวเองที่จะไปทำงานกับสายการบินนั้นได้หรือเป็นภาพที่เราใส่ชุดยูนิฟอร์มลูกเรือทำงานบนเครื่องบินได้มันก็ยากมากเลยนะคะที่จะทำให้กรรมการเนี่ยเขาเชื่อมั่นในตัวเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะพี่จุ๋มก็เลยคิดว่ามันเป็นสเต็ปที่2ค่ะที่หลังจากที่เรามีข้อมูลจากสเต็ปแรกเสร็จเนี่ยเราจะต้องมาเริ่มพัฒนาตัวตนของเราให้เป็นลูกเรือจากข้างในให้เป็นลูกเรือตัวจริงค่ะทีนี้ที่เราเรียกกันว่า identity shift เนี่ยมัน shift ในเรื่องอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยพวกเราต้อง shift ก่อนเลยคือ mindset ค่ะหรือว่าทัศนคติลูกเรือต่างๆค่ะวิธีการคิดวิธีการแก้ปัญหาวิธีการที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในการเป็นลูกเรือนะคะมันมีวิธีการหรือมันมีหลักการอะไรยังไงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยกรรมการเขาจะดูเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยเราจะทำงานกับเขาได้นานหรือไม่นานเนี่ยมันก็อยู่ที่ความคิดแล้วก็อยู่ที่ทัศนคติไอชุด mindset เหล่านี้นี่แหละค่ะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องฝึกนะคะอย่างที่2 shift เรื่องอะไรอีกคะ shift personality หรือ behavior บางคนเนี่ยอาจจะติดอยู่ใน comfort zone มีความรู้สึกว่าเราแฮปปี้กับตัวเองที่เป็นแบบนี้แล้วแต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะยังมองไม่เห็นภาพตัวเองนะคะว่าการที่เราเป็นเราอยู่แบบเนี้ยมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับภาพลักษณ์นะคะหรือสิ่งที่สายการบินกำลังมองหานะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปรับเปลี่ยนนะคะตัวบุคลิกภาพนะการกระทำของเราเล็กๆน้อยๆค่ะภาษากายอย่างเงี้ยท่าทางสายตาแววตาไอสิ่งพวกเนี้ยค่ะมันเกี่ยวทั้งหมดเลยนะคะกับการที่กรรมการจะเลือกเราหรือไม่เลือกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง shift โอเคไหมอย่างที่3 shift อะไรอีก shift energy หรือว่า vibe ค่ะenergy กับ vibe เนี่ยใครติดตามพี่จุ๋มจะรู้เลยว่าพี่จุ๋มชอบพูดเรื่องนี้บ่อยมากๆแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเลยนะคะก็คือพลังงานค่ะทำไมเราถึงต้องมาคุยกันเรื่องนี้เพราะพลังงานเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้กรรมการนะคะสัมผัสเราแล้วรู้ว่าอยู่กับคนนี้แล้วมันรู้สึกยังไงถ้าเราอยู่กับคนนี้แล้วเรารู้สึกแบบไม่ค่อยปลอดภัยรู้สึกแบบกลัวรู้สึกกังวลนี่คือการส่งพลังงานค่ะทำยังไงให้กรรมการเขารู้สึกได้ว่าเวลาอยู่กับเราแล้วเขาสบายใจเวลาอยู่กับเราแล้วเขาได้รับพลังงานที่ดีตรงนี้มันจะมีจุดเริ่มต้นมาที่พาร์ทแรกค่ะถ้าเรามีความคิดหรือทัศนคติในด้านลบมันจะส่งผลให้กับภาษากายให้กับท่าทางแล้วก็ส่งผลถึงพลังงานอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเราด้วยเพราะฉะนั้นพี่จุ๋มแนะนำว่าเราควรที่จะ shift ตั้งแต่ mindset body language แล้วก็ตัว energy ก็จะ shift ตามได้แต่จริงๆวิธีการ shift เนี่ยมันจะ shift อะไรก่อนหลังก็ได้นะแล้วแต่เราเลยแต่ว่าตัวพี่จุ๋มเองเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนความคิดเนี่ยความคิดมันจะเป็นพลังงานที่ส่งถึงร่างกายแล้วก็ส่งถึงอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเรานะคะพี่จุ๋มก็เลยเอา mindset มาตั้งไว้อันแรกมาดูตัวย่อที่3นะคะคือตัว N nail your presentation เราเนี่ยนะมีข้อมูลครบแล้วเป๊ะแล้วนะคะเราฝึกความคิดตัวเองฝึกปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเองฝึกบุคลิกภายนอกของเราปรับภาพลักษณ์อะไรครบแล้ว
แต่ถ้าเราไม่มีวิธีการในการพรีเซนต์ตัวเองให้กรรมการได้เห็นตัวตนของเราได้ งานที่เราทำมานะคะถึงแม้ว่ามันไม่เสียเปล่าแต่ว่ามันจะทำให้เราไปถึงจุดที่ติดปีกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของ nail your presentation เนี่ยเลยสำคัญมันเกี่ยวกับเรื่องการพรีเซนต์ตัวเองค่ะการพรีเซนต์ตัวเองยังไงให้กรรมการเห็น energy ที่ดีของเราพรีเซนต์ออกไปยังไงทางสีหน้าท่าทางการใช้คำพูดการสื่อสารเหล่านี้ค่ะเป็นการพรีเซนต์ทั้งหมดเลยมีอะไรอีกที่นับว่าเป็นการพรีเซนต์ CV ค่ะการเรียบเรียงเอกสารค่ะการแต่งตัว grooming ต่างๆค่ะคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำเสนอให้กับสายการบินนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดนะคะตรงไหนที่เราจะได้ใช้ presentation ทุกตรงนะคะตอนทำ video assessment การทำ group discussion นะคะก็ต้อง present ตัวเองในสถานการณ์ที่เราต้องทำงานร่วมกันกับทีมนะคะตรวจ grooming เราก็ต้อง present นะให้เขาตรวจแผลเป็นตรวจผิวเราเนี่ยมันก็คือการ present นะคะตรงนี้ค่ะในทุกดีเทลของกระบวนการสัมภาษณ์มันจะต้องมีเรื่องของ presentation เข้าไปเสมอเลยเนาะเพราะฉะนั้นนะคะจุดนี้ค่ะเป็นจุดที่เราจะต้องพัฒนาต่อนั่นแน่ดูเพลินเลยนะก่อนที่เราจะกลับเข้าไปดูเนื้อหาหลักพี่จุ๋มเนี่ยได้รับข้อมูลหลังบ้านมาเยอะมากๆเลยว่าน้องๆต้องการสิ่งนี้ก็คือ ebook Airlines Interview สำหรับน้องที่ยังไม่มั่นใจในการสัมภาษณ์ไม่รู้เลยว่าจะตอบคำถามกรรมการยังไงตรงจุดไม่รู้ว่าจะตอบยังไงให้กรรมการประทับใจนะพี่จุ๋มมานั่งดูแล้วค่ะปัญหาที่พวกเราเจอกันบ่อยๆเลยนะคะก็คือเราไม่แน่ใจว่าคำตอบของเรามันดีพอหรือยังหรือมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมความไม่มั่นใจตรงนี้เองล่ะค่ะทำให้เราไปเกิดอาการช็อตไมค์บ้างแหละพูดไม่ออกบ้างนะหรืออาจจะพูดมากเกินไปจนจับใจความหรือจับประเด็นไม่ได้ปัญหาตรงนี้จะหมดไปเลยนะทุกคนพี่จุ๋มทำ ebook Airlines Interview เล่มนี้นะคะมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะและพี่จุ๋มก็ยังมีตัวอย่างคำถามคำตอบ40คำถามเลยนะที่พี่จุ๋มไปดูและว่าส่วนใหญ่เนี่ยกรรมการถามคำถามไม่พ้นพวกนี้หรอกมันเป็น airline industry เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะวัดพวกเรามันไม่หนีไปมากกว่านี้นะคะแล้วก็ยังมีอีก50 in-flight scenario สถานการณ์บนไฟลท์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นและไม่พอเท่านั้นทุกคนจุ่มรวบรวมสถานการณ์จาก Qatar Airways มาอีก14สถานการณ์ที่พี่จุ๋มเจอแบบทุกวันแล้วเราจะต้องแก้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะพี่จุ๋มได้รวบรวมเป็นแนวทางการตอบคำถามเป็นสไตล์พี่จุ๋มเองใครที่ไม่รู้จะตอบอะไรยังไงใช้ตรงนี้ไปเป็นไกด์ไลน์เอามาปรับเป็นแนวคำตอบของตัวเองได้เลยหรือถ้าใครอยากที่จะมีคำตอบเป็นของตัวเองจริงๆนะอยากให้กรรมการเห็นว่าเราแบบออเทนติกเป็นตัวจริงจุ๋มก็มี5 framework วิธีการหาคำตอบด้วยตัวเองให้กรรมการเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าคนนี้แหละคือตัวจริงใครนะที่ติดปัญหาเรื่องนี้จุ๋มแนะนำนะดีมากๆเลยเป็นอีบุ๊กนะคะสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องได้เลยเอาไปอ่านที่ไหนก็ได้ในรถไฟฟ้าก็ได้ตอนรถติดก็ได้ตอนพักทำงานก็เอาหนังสือของพี่จุ๋มนะขึ้นมาอ่านขึ้นมาพัฒนาตัวเองปรับความคิดปรับ mindset มาเตรียมตัวสัมภาษณ์งานกับสายการบินไปได้เลยวันนี้พร้อมแล้วนะทุกคนสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าใต้ description ของคลิปนี้ใครที่อยากเป็นตัวจริงในวันสัมภาษณ์วันนี้เริ่มได้เลยนะจ๊ะไปกดสั่งซื้อกันได้เลยจ้ามาถึงตัวย่อตัวต่อไปนะคะก็คือ G Grow Interview Skills ฝึกการสัมภาษณ์นั่นเองนะคะคือพี่จุ๋มเนี่ยจะบอกน้องๆเสมอใช่ไหมว่าเวลาเราไปสัมภาษณ์งานกับกรรมการเนี่ยพยายามให้เป็นตัวเองมากที่สุดพยายามตอบคำถามได้แบบตรงจุดพยายามให้เหมือนเป็นการพูดคุย conversation ใช่ไหมเอาจริงๆแม่ทุกคนเราเนี่ยสามารถเป็นตัวของตัวเองได้นะแต่การเป็นตัวของตัวเองในการสัมภาษณ์งานกับสายการบินนะคะมันจะต่างกันกับการที่เรามี conversation กับเพื่อนๆกับครอบครัวหรือคนที่เรารู้จักภายนอกนะคะเพราะการสัมภาษณ์งานเนี่ยเขาจะมีความคาดหวังเขาจะมีจุดที่เขาเช็คจะมีจุดที่เขาดูจากเราถ้าเราไปแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะตอบคำถามกรรมการยังไงตอบลักษณะไหนกรรมการเขามองหาอะไรในการสัมภาษณ์แต่ละรอบเนี่ยเราก็อาจจะงงนะกรรมการถามแล้วแบบไปต่อไม่ได้อะพี่จุ๋มทำให้น้องเห็นภาพง่ายๆก็ได้ค่ะให้เราคิดถึงตอนที่เขาตอบคำถามนางงามอะไอการสัมภาษณ์งานอะคือมันคล้ายอย่างนั้นเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้กรรมการอะเห็นถึง
ทัศนคติเห็นถึงความรู้หรือว่าเห็นถึงประสบการณ์ทำงานของเราได้เพราะฉะนั้นการตอบคำถามของเราค่ะมันจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องสื่อให้กรรมการเห็นจุดที่เราเหมาะในการทำหน้าที่นี้นะคะเพราะฉะนั้นทักษะในการตอบคำถามเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทักษะที่เราจะต้องฝึกต่อค่ะมันไม่ใช่แค่การพรีเซนต์ตัวเองออกมาแล้วมันคือการพูดการตอบคำถามอย่างมีโครงสร้างด้วยนะคะถ้าใครติดปัญหาเรื่องของการตอบคำถามเนี่ยพี่จุ๋มมีอีบุ๊กนะ Airlines Interview ถ้าใครสนใจนะคะก็สแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยหรือจะไปกดได้ที่ลิงก์ใน description box ก็ได้นะคะโอเคมาถึงตัวย่อสุดท้ายแล้วค่ะ soar with confidence ก็คือการที่เราเหมือนแบบเริ่มขยายปีกสยายปีกนะคะหรือว่าเริ่มที่จะแบบว่าก้าวไปข้างหน้านะคะทำไมตรงนี้พี่จุ๋มถึงมองว่าเราควรที่ต้องฝึกตัวเองไปจนถึงจุดนี้สังเกตแม้จะมีน้องกลุ่มหนึ่งค่ะที่เข้าไปรอบไฟนอลได้หลายรอบมากเลยแต่ไม่เคยผ่านไฟนอลได้เลยค่ะมันจะไปติดอยู่ในระหว่างกระบวนการสัมภาษณ์พอถึงไฟนอลปุ๊บตกถึงไฟนอลปุ๊บตกเพราะเรายังไม่เข้าใจสเต็ปที่5ของ Wings ค่ะก็คือสเต็ปนี้แล้วเราจะต้องรู้เรื่องอะไรเหรอคะ soar with confidence มันคืออะไรนะคะมันคือการที่เราเตรียมตัวเองแบบล่วงหน้าไปค่ะถ้าเราไปเป็นลูกเรือที่จะเข้าไปอยู่ในสายการบินนั้นจริงๆเนี่ยเราจะมีวิธีการใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นได้ยังไงนะคะอย่างสมัยที่พี่จุ๋มสมัครของกาตาร์อะค่ะพี่จุ๋มเนี่ยไม่ได้มองแค่ว่าฉันจะไปสมัครลูกเรือให้ผ่านพี่ไปเพราะว่าพี่เห็นตัวเองเป็นลูกเรือจริงๆพี่ไปหาข้อมูลของกาตาร์แล้วพี่รู้ว่ามันเป็นประเทศที่พี่อยากจะไปอยู่สเต็ปนั้นของชีวิตอะพี่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรให้ตัวเองอะไรเงี้ยแล้วพี่ไปดูพี่ก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะแมทช์กับสิ่งที่เราอยากได้ในอนาคตนะคะในเรื่องของไลฟ์สไตล์ในการท่องเที่ยวที่ก็ไปดูรูทบินเข้าไปที่ไหนบ้างไปดูตัวเมืองของโดฮาจริงๆดูในอินเทอร์เน็ตเอานะคะว่าสภาพแบบนี้เนี่ยเราไปอยู่ได้ไหมแล้วก็หาข้อมูลนิดๆหน่อยๆพอพี่จุ๋มได้คำตอบว่านั่นแหละมันจะเป็นชีวิตของเราในอนาคตนะคะเวลาพี่จุ๋มไปสัมภาษณ์กับสายการบินมันก็เลยไม่ได้เป็นแค่การสัมภาษณ์งานแค่อย่างเดียวอะค่ะมันกลายเป็นการแบบทำความรู้จักแล้วก็พี่จุ๋มรู้เลยว่าตอนเราเข้าไปเจอกรรมการนะคะเรารู้เลยว่าเรากับเขาอะต้องได้ทำงานด้วยกันคือเราจะเป็นลูกเรือที่ดีมากๆให้กับเขาได้ค่ะแล้วมันเกิดคอนเนคชันตรงนั้นนะมันทำให้เราเชื่อมต่อกับกรรมการได้แบบinstantly เลยค่ะอันนั้นคือประสบการณ์ส่วนตัวของพี่จุ๋มนะแล้วลูกศิษย์พี่จุ๋มพอเขาทำตามนะคะเขาก็ติดปีกกับสายการบินที่เขาอยากได้จริงๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะพี่จุ๋มก็หวังว่าน้องๆจะได้แนวทางนะเอาไปฝึกตัวเองนะคะตอนนี้น้องๆอยู่ในสเต็ปไหนนะคะ W I N G หรือ S แล้วนะคะลองคอมเมนต์มาบอกพี่จุ๋มหน่อยนะพี่จุ๋มอยากรู้ว่าเราอยู่ในสเต็ปไหนแล้วของ Journey ในการสมัครงานของเรานะคะและถ้าใครอยากที่จะเรียนรู้ Wings Formula แบบเต็มนะคะพี่จุ๋มมีคอร์สเรียนด้วยนะ Airline Ambassador Blueprint นะคะที่ออกแบบมาใช้หลักสูตรตรงนี้นะคะเราจะได้เรียนกันแบบครบเลยพี่จุ๋มเรียงโมดูลให้ตั้งแต่ WINGS เนี่ยครบอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยถ้าน้องๆสนใจนะคะสแกน QR Code ได้เลยหรือว่าจะไปกดดูที่ลิงก์ใน description box เอาล่ะวันนี้พี่จุ๋มไปก่อนแล้วนะคะถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่จุ๋มด้วยนะจะได้ช่วยให้ช่องเติบโตนะคะพี่จุ๋มจะได้มาทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้กับน้องๆได้เรื่อยๆเนาะแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนนะพี่จุ๋มมีซุปเปอร์แตงค์นะคะก็สนับสนุนพี่จุ๋มมาได้และถ้าไปเจอพี่จุ๋มที่แพลตฟอร์มต่างๆนะกด follow ไว้ด้วยเนาะจะได้เจอกันนะคะวันนี้พี่จุ๋มไปก่อนแล้วนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จุ๋มจะมาแชร์เรื่องอะไรนะไปติดตามกันนะไปละบ๊ายบายGood morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways Flight QR966.